ใหม่ๆสดสดใหม่ๆนะครับใหม่แกะกล่องเลยนะนี่เป็นไงให้ดูแค่นี้นะไม่โปรโมทให้นะฮะให้ดูแค่นี้แม่งยกลังยกแพ็คดูดูดินี่แพ็คคู่มีแพ็คคู่แพ็คโขกแม่งมาหมดเนี่ยน้ำมาตกปลาทิ้งขยะฟาร์มฮงฟาร์มเผาขวดเบียร์อะไรเต็มเลยเนี่ยอะทำไมเป็นคนอย่างนี้ผมถ่ายคลิปลงไปแล้วนะสวัสดีครับผมนะนี่ครับอย่าอะไรตกใจนึกว่าใครมาลั่นปืนนะครับนี่ดูครับอะไรนะนี่ครับขยะขยะทั้งนั้นนะครับดูฮะอะไรนี่ดูถึงครับฟาร์มเฮาส์นะแล้วถามว่าแม่งคนทั่วไปอ่ะใครจะมาทิ้งนะครับดูฮะมีกล่องข้าวนะครับกล่องโฟมน้ำคงน้ำแข็งนะครับขวดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น M100 สปอนเซอร์อะไรก็ได้นะครับนะนะนะไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าท่านไหนนะครับนะแต่ก็รู้นะครับว่าฝีมือของใครนะครับแล้วก็คงไม่ใช่คนที่มานั่งปิกนิกเฉยๆก็คงไม่ใช่อีกนะฮะนะให้คิดกันเอาเองนะครับมันไม่ควรนะฮะหลังจากมาตรงนี้แล้วนะครับจะมาทำภารกิจอะไรก็ตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะนะครับควรที่จะช่วยกันดูแลหน่อยนะครับนะคนอื่นเห็นมันจะรู้สึกยังไงนะครับเนี่ยขนาดเราเห็นก็ยังอย่างนี้นะครับนะเก็บไปทิ้งนะครับเวลาไปนะฮะไปเก็บกันครับครับผมดูครับผมดูครับกล่องโฟมครับขวดอะไรครับดูครับเห็นไหมนู่นกล่องข้าวดูครับดูดูครับคนไทยนะครับผมนะทำไมถึงมักง่ายกันอย่างนี้นะฮะไม่เข้าใจนะครับใครจะดราม่าโลกสวยอะไรก็ผมก็ไม่รู้นะครับนะว่าใครจะมาต่อต้านว่าอะไรยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับดูฮะดูครับดูเอาผมไม่พูดเยอะนะครับดูครับนี่ฮะแล้วใครล่ะครับใครก็ช่างนะครับผมจะไม่อะไรนะครับผมก็จะเก็บทิ้งผมเจอผมเก็บทิ้งตลอดนะครับดูครับมันก็ยังมีเรื่อยๆนะผมอดไม่ไหวแล้วนะฮะนะเนี่ยดูครับตรงนู้นไม่ค่อยมีละเพราะว่าเก็บเรื่อยๆนะครับทีเนี้ยผมก็ไม่รู้นะว่าใครมาทิ้งมากง่ายอะไรกันอย่างนี้นะครับนะใครที่มาตกปลานะผมบอกเลยเก็บด้วยนะครับอย่ามาทิ้งไว้แบบนี้นะครับขอร้องนะครับผมตกอยู่ตรงนี้ประจำนะครับมันจะกลายเป็นว่าผมเป็นคนทิ้งนะฮะผมเก็บทิ้งประจำนะแล้วใครไม่มักง่ายจริงเลยไม่เอานะครับคราวหน้าถ้าผมเห็นนะครับผมจะถ่ายรูปนะครับผมปัดนะครับทิ้งลงที่สาธารณะนะครับผมเป็นคนอบต.นะครับนะโอเคครับผมจะเก็บทิ้งละเอาสวัสดีครับนะมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยน้ำมาตกปลาวะเนี่ยเอาสวัสดีครับผมเนี่ยน้ำมาตกปลาทิ้งขยะฟาร์มฮงฟาร์มเผาขวดเบียร์อะไรเต็มเลยเนี่ยอะทำไมเป็นคนอย่างนี้ผมถ่ายคลิปลงไปแล้วนะนั่งดูดูเพียงแต่ไปทำคลิปบ้าบอโอ้ไม่ไหวเลยโรตะยะเนี่ยแมสเมิร์ดแม่งตกปลาแล้วก็มาทิ้งอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วผมอ่ะเก็บจนไม่ไหวจะบ่นละขอถ่ายคลิปลงเลยแล้วกันรอบนี้นะพอหมายนี้เริ่มดังคนก็มาตกเยอะนะฮะตกเสร็จแล้วแม่งก็ทิ้งดูมันใช่หน้าที่ผมไหมก็ไม่ใช่นะแต่ว่าผมก็ต้องทำนะเ
ำไมได้ครับผมตกอยู่แถวนี้คนก๋วยเตี๋ยวเรือแม่งรู้จักผมหมดอ่ะแล้วแม่งขยะตรงนี้ก็ฝีมือผมสิทั้งนั้นอ่ะชิบหายแม่งเอ้ยว่าจะไม่บ่นแล้วนะเนี่ยแม่งแดกแล้วก็ทิ้งดูนี่ถั่วจับจับแม่งคำหยาบคายเด็กๆดูก็นะครับเดี๋ยวพูดตามนะครับห้ามดูนะเด็กอ่ะดูได้นะครับแต่ว่าเอาไปใช้นะนิสัยไหนไม่ดีก็อย่าเอาไปใช้มันนะครับนี่พวกเนี่ยดูดิแม่งขนมปังฟาร์มเฮาส์ชิปหายใครมานั่งกินตรงนี้วะเนี่ยโอ้ปวดเปียด้วยดูดิกล่องฟงกล่องข้าวเฮ้ยมาม่าเซวงเซเว่นกูละเงิดหลายเนี่ยมีหอดน้ำแข็งที่เนี่ยแดกเบียร์พร้อมหนังฟงหนังปลาพร้อมนะครับนี่ดูนี่เห็นไหมน้ำแข็งดูนี่ขวดยี่ห้ออะไรไม่รู้นะสีเขียวไม่โปรโมทไม่หรอกดูดิเก็บได้เป็นถุงยังไม่หมดเลยว่าได้เป็นกระสอบอ่ะวันเนี้ยดูของดีๆทั้งนั้นนะครับดูฮะใหม่ๆสดๆใหม่ๆนะครับใหม่แกะกล่องเลยนะนี่เป็นไงให้ดูแค่นี้นะไม่โปรโมทให้นะฮะให้ดูแค่นี้แม่งยกลังยกแพ็คดูดูดินี่แพ็คคู่มีแพ็คคู่แพ็คหกแม่งมาหมดทิ้งหน่อยเฮ้ทำอะไรให้เป็นตัวอย่างแต่เด็กรุ่นหลังมันหน่อยนะไม่ใช่แม่งทำกันอย่างนี้นะครับแล้วพอเวลาตกปลาไปแม่งไปเจอขยะแม่งก็บ่นนะว่าไอ้เอ้ใครทิ้งวะนู่นนี่ชิบหายไม่ได้ดูตัวเองแล้วว่าไอ้เหี้ยกูก็ทิ้งนี่หว่ามันลืมนึกไงนี่ฮะไม่ไหวแล้วผมนั่งเดือดเลยวันนี้ปลาก็ไม่กินเบ็ดอยู่ด้วยแล้วแม่งมาเจออย่างเงี้ยมันเยอะเกินไงคือมันเยอะขึ้นทุกวันอะแล้วมันดูดีปะล่ะมองเห็นแล้วมันดูดีไหมอะถ้าคนจะทิ้งหน้าบ้านคุณรู้สึกไงคิดอย่างนั้นสิคุณก็มานั่งทุกวันวิวทิวทัศน์มันดีปะล่ะคงน้ำแข็งถุงขยงขยะนะคุณดึงอะไรขึ้นมากันทีนี่สูบเข้าไปนะครับทำให้ตาบอดนะครับผมใครจะมาโยนทิ้งนะถ้าไม่ใช่คนมานั่งทำอะไรแถวนี้มันจะไม่พูดเยอะเนี่ยเจ็บคอแล้วเนี่ยส่องแค่นงแค่เดือนเนี่ยส่องแค่เดือนส่องข้าวเซเว่นนะมากันครบนี่ครบสดๆใหม่ๆปลากรอบนะหนังปลาด้วยเอาห่ออะไรไม่รู้เก็บครับเจ็บนะคราวหน้าคราวหลังผมถ่ายรูปจริงนะผมบอกไปแล้วนะครับแล้วไอ้คนที่มาขโมยสายไฟนะนี่แตกเสร็จก็ทิ้งกันเถอะขอร้องละทิ้งขยะไม่ใช่แม่งโยนทิ้งอย่างนี้แล้วก็คนที่แม่งขโมยไอ้นี่ขี่ฟีโน่ไหมผมบอกออกอากาศเลยแม่งคนในคลองนี่แหละผมก็เห็นอยู่นะมันขโมยที่อบต.บึงยี่โถนะครับเขาบอกผมมาแล้วนะครับผมแค่ไม่ถ่ายรูปคุณเฉยๆนะครับคุณมาขโมยไฟที่เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับนี่ที่อยู่ริมถนนเห็นไหมครับเนี่ยไฟที่อยู่ริมถนนเป็นของหลวงนะครับติดคุกหัวโตนะผมบอกไว้ก่อนนะครับนะมันมีล้มอยู่จุดนึงนะครับนะตรงข้ามฝั่งวัดเขียนนะครับนะคุณมาขโมยไปนะครับผ
ผมเห็นคุณพฤติกรรมคุณนะครับเห็นทุกอย่างฮะนี่ก็เก็บขยะเรียบร้อยแล้วนะครับนะเที่ยงแล้วครับนี่ทีนี้ก็หวังว่าคงจะไม่มีนะครับนะถ้ามีก็ผมอาจจะถ่ายรูปไว้นะครับคงไม่โกรธกันนะครับจริงๆมันอยู่ที่นี่ครับที่ใจนะใจของเราครับช่วยๆกันหน่อยนะครับใครที่นักตกปลาเชิงอนุรักษ์นะครับอนุรักษ์มันกว้างไกลนะครับไม่ใช่แค่ปล่อยปลานะตัวหลุดไซส์ปล่อยแต่คุณทิ้งขยะมันก็ไม่ใช่อนุรักษ์นะครับเดี๋ยวผมนะผลงานรวมๆนะครับผลงานรวมๆเช้านี้นะครับผมนั่นก็ไม่ใช่ปลานะครับดูครับขยะถึงเอวเลยฮะถุงเบลอเลยครับผมฝีมือมนุษย์นะฮะเดี๋ยวผมเอาขยะไปทิ้งก่อนครับที่สาธารณะครับเดี๋ยวพอจะดูดีนะครับเราเก็บออกไปแล้วนะครับเรามานั่งมันก็จะได้บรรยากาศดีๆนะครับมองแล้ววิวทัศน์ก็ไม่ละเกะละกะตานะครับคนผ่านไปมาเห็นเราก็จะได้ไม่ว่าเราได้นะครับเขาไม่ได้ว่าใครคนไหนคนหนึ่งนะครับมันจะโดนรวมนะครับโดยรวมๆนะฮะทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนไปด้วยนะครับเพราะเพียงแค่คนไม่กี่คนนะครับนี่ครับทิ้งขยะก่อนครับผม